ตำราศาสตร์มืดที่โลกไม่อยากให้คุณอ่านในเอพิโซดนี้จะเป็นเอพิโซดพิเศษครับที่ผมอยากจะให้ learner ทุกท่านได้มาเรียนรู้กับตำราศาสตร์มืดคำว่าศาสตร์มืดในที่นี้ในอีกบริบทหนึ่งมันคือความจริงที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนจะต้องเจอกันในชีวิตและในโลกนี้ครับมีความรู้มากมายให้เราค้นหาทั้งความรู้ด้านความสำเร็จความรู้ด้านการเก่งคนและความรู้ด้านการเอาชนะคนฉะนั้นแล้วจึงเป็นโอกาสดีที่เราจะมาทำความเข้าใจความจริงกับความรู้เหล่านี้แล้วเอาความรู้ไปปรับใช้ในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตในพรีเมียมเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้ตำราศาสตร์มืดที่โลกไม่อยากให้คุณรับรู้ครับในเอพิโซดนี้ตอนแรกผมคิดอยู่นานครับว่าผมควรจะทำดีหรือเปล่าแต่ผมเห็นว่าในการเรียนรู้การหาตำราความสำเร็จในชีวิตเราจะต้องมีการเก่งคนการค้นหาความสำเร็จหรือแม้แต่การเอาชนะผู้อื่นซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราก็จำเป็นต้องเรียนรู้และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้พบเจอกับประสบการณ์จากการเรียนรู้ก็คือจะมีตำราอยู่บางเล่มจะมีความรู้อยู่บางแขนงที่เราจำเป็นต้องรู้แต่ผู้อื่นไม่อยากให้เรารู้เพราะอะไรเพราะมันคือความจริงไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติของมนุษย์การเอาชนะคนการอ่านคนให้เป็นฉะนั้นแล้วก่อนอื่นสิ่งที่ผมอยากจะขอจาก learner ทุกท่านความรู้เหล่านี้เป็นความรู้ที่ต้องเอาไปใช้ในทางที่ถูกความรู้ในเอพิโซดนี้ผมจะเปรียบเทียบได้กับมีดครับในตอนเด็กๆครับคุณพ่อคุณแม่จะไม่ยอมให้ลูกของเขาจับมีดแต่เมื่อเราโตขึ้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะมาบอกเราว่าลูกจะต้องใช้มีดให้เป็นเพราะมีดมีประโยชน์มหาศาลแต่ถ้าเราใช้ไม่เป็นมีดอาจจะกลับมาทิ่มแทงเราเองความรู้ในเอพิโซดนี้เปรียบได้ดังมีดเล่มนั้นเลยครับฉะนั้นแล้วเราจะมาเรียนรู้เรื่องศาสตร์ความจริงขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณแล้วลองวิเคราะห์ดูว่าบทเรียนที่ผมนำมาให้ทุกท่านในวันนี้เป็นจริงมากน้อยเพียงใดหนังสือเล่มแรกที่ผมจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่อาจจะใช้คำว่าเป็นความรู้สายดาร์กเลยก็ได้เล่มที่1ครับ The 48 Laws of Power ครับ Power ในที่นี้คืออำนาจครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของคุณโรเบิร์ตกรีนพูดถึงเรื่องของการถ่วงดุลอำนาจทำไมผมถึงนำหนังสือเล่มนี้มาพูดว่าเป็นหนังสือศาสตร์มืดในชีวิตคุณโรเบิร์ตกรีนได้อธิบายไว้ก่อนว่าในชีวิตของเราต้องอยู่ร่วมกับมนุษย์เมื่อมนุษย์อยู่รวมกันก็จะต้องมีผลประโยชน์มีความขัดแย้งมีการดีเซปชันหรือหลอกลวงซึ่งกันและกันใครก็ตามที่มีอำนาจย่อมสามารถตัดสินชะตาชีวิตของผู้อื่นได้ใครก็ตามที่สามารถเรียนรู้ที่จะรักษาหรือถ่วงดุลอำนาจของตัวเองเป็นคนคนนั้นก็จะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนแต่ใครก็ตามที่มีอำนาจแต่ไม่มีวุฒิภาวะที่จะรับอำนาจนั้นอำนาจจะกลายมาเป็นสิ่งที่ทำลายคนคนนั้นอย่างราบคาบครับนี่คือเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมเราต้องเรียนรู้ที่จะถ่วงดุลอำนาจในชีวิตหรือเป็นการควบคุมไม่ให้อำนาจมีพลังเหนือความคิดของเรานี่คือใจความสำคัญของหนังสือ The 48 Laws of Power ครับผมนำบทเรียนหลักๆมา3ข้อนะครับต้องบอกก่อนว่าผมไม่สามารถเอาบทเรียนทั้งหมดมาให้ได้เพราะบางข้อมันดาร์กมากจริงๆแต่นี่คือข้อที่1ผมเชื่อว่าแค่ข้อที่1เขาก็เอาแล้วครับบทเรียนข้อที่1จากหนังสือเล่มนี้ Never outshine the master อย่าทำตัวเฉิดฉายกว่านายของท่านนี่คือข้อที่1นะครับผมเชื่อว่าแค่ข้อนี้ก็เป็นข้อให้ถกเถียงกันแล้วหากให้ผมพูดให้ง่ายที่สุดเลยก็คือเราจะมีคำสอนหนึ่งในตอนเด็กๆดีได้แต่อย่าเด่นผมเชื่อว่าตอนเด็กๆเรามักจะถูกผู้ใหญ่สอนแบบนี้ทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงให้ความสำคัญที่ว่าอย่าทำตัวเด่นหรืออย่าทำตัวเฉิดฉายกว่านายของท่านผมเชื่อว่าพอเราได้ยินประโยคนี้หลายท่านก็รู้สึกต่อต้านผมเองก็รู้สึกแบบนั้นครับโดยเฉพาะในตอนเด็กๆแต่เมื่อเราโตขึ้นมาเมื่อเราทำงานกับคนมากขึ้นเราจะเข้าใจเองว่าการไม่ทำตัวเด่นในบางเวลาอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากกว่าหากเราพาตัวเองไปอยู่ในสปอตไลท์ตลอดเวลาเราจะอาจจะกลายเป็นเป้าหรืออาจจะกลายเป็นเหยื่อที่ถูกมองเห็นได้ง่ายมากนี่คือเหตุผลครับหนังสือเล่มนี้เขาเขียนไว้ว่าการพ่ายแพ้ถือเป็นความเกลียดชังไม่มีมนุษย์คนไหนชอบคนที่เหนือกว่าตัวเองการเอาชนะเจ้านายของตนถือเป็นเรื่องโง่เขลาเพราะไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรคุณก็จะเป็นผู้แพ้ไม่มีใครในโลกนี้ที่ชอบคนอวดฉลาดล้ำหน้าเหนือตนหากเราต้องพึ่งพาเจ้านายอย่าให้เขารับรู้ได้ถึงภัยคุกคามเด็ดขาดเพราะไม่ว่าทางไหนท่านก็จะพ่ายแพ้มันจึงไม่คุ้มที่จะปะทะกับนายของตัวเองนอกเสียจากเราตั้งใจที่จะออกมาจากอำนาจนั้นครับนี่คือประเด็นสำคัญข้อที่1ผมอาจจะสรุปได้ว่า
ธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนมีความไม่มั่นคงอยู่ในตัวเอง เมื่อคุณแสดงตัวเองให้โลกเห็นและแสดงความสามารถของคุณมันย่อมไปกระตุ้นความขุ่นเคืองการอิจฉาและการแสดงอาการไม่มั่นคงอื่นๆออกมาโดยไม่รู้ตัวนี่คือประเด็นสำคัญที่คุณโรเบิร์ตกรีนเขาได้เขียนลงไปอันนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมถ้าเราเก่งเรื่องอะไรทำไมเราจะต้องทำตัวไม่เด่นด้วยแต่ตอนนี้ผมอาจจะบอกว่าผมได้เปลี่ยนความคิดอย่างหนึ่งก็คือหากเราทำตัวเด่นตลอดเวลาความเด่นนั้นอาจจะทำให้เราเป็นคนมีอีโก้และเราจะไม่ฟังใครแต่ใครก็ตามที่มีสติปัญญาในการรับมือกับความเก่งของตัวเองคนคนนั้นจะรู้ว่าควรแสดงความเก่งหรือความเด่นของตัวเองออกมาในเวลาไหนคำสอนที่บอกว่าดีได้แต่อย่าเด่นอาจจะหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องเด่นตลอดเวลาต้องรู้ว่าเวลาไหนควรอยู่ในเงามืดเวลาไหนควรอยู่ท่ามกลางแสงสว่างนี่คือศิลปะในการบริหารความสามารถและจิตวิญญาณของตัวเองครับฉะนั้นผมจะนำโค้ดที่สำคัญของกฎข้อนี้มาให้ When it comes to power outshining the master is perhaps the worst mistake of all เมื่อเป็นเรื่องของอำนาจการเอาชนะเจ้านายอาจเป็นความผิดพลาดที่เลวร้ายที่สุดในบรรดาความผิดพลาดทั้งหมดอย่าคิดว่าการมีคุณค่าหรือความรักทำให้คุณมีอิสระในการทำสิ่งต่างๆตามอำเภอใจปล่อยให้เจ้านายมั่นใจว่าเขาฉลาดกว่าท่านปล่อยให้พวกเขาอยู่เหนือความรู้สึกนี้เสมอจนกว่าคุณจะมีโอกาสได้สร้างอำนาจเป็นของตัวเองนี่คือกฎข้อที่1กฎข้อนี้ผมจะถามเลิร์นเนอร์ก่อนว่าเห็นด้วยกับกฎข้อนี้ขนาดไหนผมเชื่อว่ากฎข้อนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับนี่คือข้อที่1ใจความสำคัญข้อที่2หรือกฎข้อที่2ของหนังสือเล่มนี้คือ always say less than necessary and find the weakness of other พูดให้น้อยกว่าจำเป็นและอ่านคนให้ฉลาดหาจุดอ่อนของคนผ่านการสังเกตเพราะเมื่อเราสังเกตตาดูหูฟังอีกฝ่ายจะเปิดเผยจุดอ่อนออกมาโดยไม่รู้ตัวครับนี่คือข้อที่2การพูดให้น้อยกว่าการฟังอันนี้เข้าใจได้แต่การพูดให้น้อยสังเกตคนให้มากเพื่อหาจุดอ่อนของเขาอันนี้จะเริ่มมีความดาร์กขึ้นมาระดับหนึ่งเรามาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้ได้พูดว่าอะไรปากและลิ้นคือสิ่งที่ทำให้เชื่องได้ยากที่สุดครับเวลาเราพูดนานเรามักจะพูดสิ่งที่ไม่จำเป็นและเมื่อเราพูดนานกว่านั้นเราจะเริ่มพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดบ่อยครั้งคำพูดมักจะกลับมาทำร้ายเราเองผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นเรื่องนี้ตรงกันคำพูดก่อนที่มันจะออกไปเราเป็นนายของเขาแต่เมื่อคำพูดได้ถูกพ่นออกไปแล้วเขาจะเป็นนายของเราในทันทีทันใดครับฉะนั้นจงระวังและตระหนักถึงคำพูดของตัวเองให้ดีเพราะปากและลิ้นจะแว้งกัดเจ้าของหากควบคุมตัวเองไม่เป็นฟังและสังเกตให้หนักเรามาดูโค้ดที่คุณโรเบิร์ตกรีนเขียนไว้ครับ When you are trying to impress people with words the more you say the more common you appear and the less in control เมื่อคุณพยายามทำให้คนประทับใจด้วยคำพูดยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งดูเป็นคนธรรมดามากขึ้นเมื่อปากและลิ้นทำงานมากจนเกินไปการควบคุมจะยิ่งยากลำบากขึ้นและยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่คุณอาจจะพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมามากเท่านั้นครับกฎข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมเห็นด้วยคือปากและลิ้นเป็นอะไรที่คุมได้ยากมากและหลายครั้งเราใช้อวัยวะส่วนนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวการสังเกตคนการอ่านคนให้เป็นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องฝึกผมมักจะพูดค่อนข้างบ่อยเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ผมได้เรียนจากท่านผู้บริหารตาดูหูฟังแต่อย่าไปถามนี่คือทักษะในการอ่านคนสังเกตคนให้หนักใช้ระบบที่2ในการดูว่าอวัจนภาษาและวจนภาษาของคนคนนั้นไปในทางเดียวกันหรือเปล่าหลายครั้งที่เราจะแสดงความจริงออกมาในสิ่งที่เราไม่ได้พูดนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องสังเกตครับนี่คือกฎข้อที่2ฟังให้มากกว่าพูดข้อที่3ครับ play a sucker to catch a sucker จงแซงโง่เขลาคนแกล้งโง่คือคนฉลาดและมักจะได้ผลประโยชน์ในภายหลังในข้อนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งอาจจะเป็นความดาร์กก็ได้แต่อีกส่วนหนึ่งมันก็คือความจริงคนฉลาดแพ้คนแกล้งฉลาดน้อยเสมอครับหลายครั้งมักจะเป็นแบบนั้นเพราะไม่มีใครชอบความรู้สึกโง่เขลาคุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบอวดความฉลาดมนุษย์รู้สึกอยากมีคุณค่าดังนั้นช่วงเวลาที่เราได้แสดงความเด่นของตัวเองออกมามันก็อดใจได้ยากที่จะควบคุมตัวเองใช่ไหมครับเคล็ดลับก็คือจงใช้ธรรมชาติมนุษย์ข้อนี้นี่แหละสร้างความได้เปรียบทำให้ศัตรูของคุณรู้สึกฉลาดย้ำนะครับทำให้ศัตรูนะครับอย่าเอาไปใช้กับคนทั่วไปไม่ใช่แค่ฉลาด
แต่ศัตรูจะต้องรู้สึกว่าเขาฉลาดกว่าคุณด้วยเมื่อเชื่อในสิ่งนี้แล้วพวกเขาจะไม่สงสัยว่าคุณอาจมีแรงจูงใจซ่อนเร้นแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามจงระวังข้อนี้อย่าดูถูกสติปัญญาของคนอื่นโดยไม่ตั้งใจหลายครั้งเราอาจจะเจอคนแกล้งฉลาดน้อยและเราไม่รู้ตัวสำหรับกฎข้อนี้ครับหากท่านทำให้ผู้อื่นรู้สึกฉลาดกว่าตัวท่านเองอาจจะเปรียบเทียบว่าตัวเราได้เรียงสาหรือรู้น้อยกว่าคนเหล่านั้นจะลดความระมัดระวังและไม่สงสัยในแรงจูงใจของคุณเพราะบ่อยครั้งคนที่ฉลาดแพ้คนที่แกล้งฉลาดน้อยครับนี่คือกฎทั้ง3ข้อที่ผมนำมาให้จากหนังสือ The 48 Laws of Power ครับนี่เป็นอีกเล่มหนึ่งที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นจิตวิทยาศาสตร์มืดก็ได้อันนี้คือเล่มที่1ที่ผมจะเอามาให้คุณผู้ฟังต่อไปจะเป็นเล่มที่2ครับ The Art of War ครับตำราพิชัยสงครามเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่เป็นจิตวิทยาในการทำสงครามหนังสือเล่มนี้ครับถึงแม้ว่าจะพูดว่าเป็นตำราพิชัยสงครามแต่เขาตั้งอยู่บนพื้นฐานของการวางกลยุทธ์จิตวิทยาการสงครามเขาพูดเรื่องของการใช้จิตวิทยามากกว่าการเข้าโจมตีหรือการชำระหรือทำลายอีกฝ่ายเจ้าของตำราพิชัยสงครามก็คือท่านซุนวูนั่นเองในภาษาต่างประเทศอาจจะเรียกว่าซุนซูซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือตำราพิชัยสงครามถูกเขียนขึ้นมาเป็น 2,500 ปีแต่ก็ยังถูกนำมาประยุกต์ใช้จนถึงวินาทีนี้ครับและผมเชื่อว่าเป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่คนจีนมักจะสอนให้ลูกๆของเขาได้ทำความเข้าใจหากคุณผู้ฟังดูหนังเรื่องสามก๊กจะได้ยินคำนี้บ่อยมากซุนซูได้กล่าวไว้ตำราพิชัยสงครามได้กล่าวไว้คำถามก็คือเขาศึกษาอะไรกันแม่ทัพในแต่ละก๊กเขาศึกษาเรื่องนี้กันไปทำไมเรามาหาคำตอบตรงนี้ครับผมเอากฎเหล็กทั้ง3ข้อจากหนังสือ The Art of War มาให้คุณผู้ฟังลองทำความเข้าใจข้อที่1 The Art of Deceptionการหลอกลวงคือศาสตร์และศิลป์ในการพิชิตศึกคำว่าศึกในที่นี้คือทุกสมรภูมิไม่ว่าจะเป็นสมรภูมิชีวิตการทำสงครามจริงหรือแม้แต่การทำธุรกิจล้วนต้องใช้กลยุทธ์ไม่ต่างจากการทำศึกท่านซุนวูได้กล่าวไว้ว่าการทำสงครามเป็นเรื่องของเล่ห์เพทุบายฉะนั้นกลยุทธ์ดำเนินตั้งแต่ยามสงบแม่ทัพต้องใช้ศิลป์ในการปกปิดแรงจูงใจของตนก่อนที่จะทำศึกหากมีกำลังกล้าแข็งจงแซงเป็นอ่อนแอหากมีความสามารถให้ทำตัวประหนึ่งไร้ความสามารถก็เขียนไว้แบบนี้ครับหากคิดจะจู่โจมให้ทำเสมือนไม่คิดชิงชัยหากมีเยอะให้แซงทำเป็นมีน้อยหากมีน้อยให้ทำเสมือนมีไม่จำกัดนี่คือศาสตร์และศิลป์ในการวางอุบายศึกอันนี้อาจจะบอกได้ว่าเป็นกฎเหล็กที่ท่านซุนวูเขียนไว้ในบทแรกในการประเมินศึกครับผมอาจจะสารภาพก่อนเลยว่าตอนที่ผมอ่านตำราพิชัยสงครามครั้งแรกผมก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมมันดาร์กจังมันเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงและเราจะต้องหลอกลวงศัตรูขนาดนั้นเลยเหรอนี่คือหลักกลยุทธ์ในการทำศึกครับสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นอยู่ตรงนี้ครับเป็นเรื่องของการเอาชนะคนหากศัตรูเป็นคนฉุนเฉียวง่ายให้ก่อกวนแทนการเข้าปะทะแซงสบประมาทและสร้างความเดือดดาลศัตรูจะเสียความสุขุมในการวางแผนนี่คือกฎเหล็กในการเอาชนะคนข้อที่1ต่อไปครับหากศัตรูเป็นคนหยิ่งยโสอีโก้สูงให้เยินยอเติมอัตราให้อีกฝ่ายรู้สึกอยู่เหนือกว่าและเขาจะตัดสินใจพลาดด้วยอีโก้ของตัวเองหากอีกฝ่ายเป็นคนโลภรักษาชื่อเสียงมากจนเกินไปจงเอาผลประโยชน์ระยะสั้นมาเสนอให้อีกฝ่ายสูญเสียวิสัยทัศน์และหากอีกฝ่ายกำลังเหนื่อยล้าจงก่อกวนให้สับสนนี่คือหลักในการเอาชนะคนของท่านซุนวูที่เขาได้เขียนไว้ฉะนั้นแล้วการหาอุบายที่เหมาะสมและพลิกแพลงเพื่อไม่ให้อับจนหนทางสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วมิสามารถคาดเดาได้นี่คือหลักข้อที่1ครับ The war is the art of deception การทำศึกคือศาสตร์และศิลป์ในการปกปิดแรงจูงใจและหลอกลวงนี่คือกฎข้อที่1ครับกฎข้อที่2 give the bait to other before take จงสละผลประโยชน์ระยะสั้นเพื่อผลประโยชน์ระยะยาวให้เป็นข้อนี้ครับตั้นซุนวูเขาได้เขียนไว้ผมเอาสรุปมาให้เรียนรู้ที่จะมอบเหยื่อล่อให้แก่ศัตรูไม่มีใครต้านทานน้ำใจจากผู้อื่นได้ไม่ว่าจะจริงใจหรือไม่ก็ตามพูดง่ายๆก็คือหากเราให้อะไรใครก็ตามเขาจะรู้สึกดีต่อให้เราจะให้แบบจริงใจหรือไม่จริงใจก็ตามนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ครับฉะนั้นจงตอบสนองความปรารถนาของผู้อื่นก่อนแล้วค่อยสนองตนและท่านซุนวูก็ได้เขียนลงไปอีกว่าในการทำศึกจะต้องเตรียมทรัพยากรมากมายใช้ทรัพยากรของประเทศชาติใช้ดาบใช้รถม้าใช้อาหารมหาศาลฉะนั้นการทำศึกไม่ต่างจากการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่
การทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ย่อมต้องมีการวางแผนและต้องมีการกำหนดวิสัยทัศน์ให้ชัดเจนผู้นำจะเอาแต่สนใจผลประโยชน์ระยะสั้นไม่ได้ต้องคำนึงถึงผลกระทบระยะยาวจนถึงชั่วอายุคนเพราะการทำศึกคือการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจในชีวิตเราย่อมมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องทำและการจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จะ go with the flow อย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมีแผนและมีวิสัยทัศน์ผมอยากให้ทุกท่านลองคิดตามตรงนี้ในตำราพิชัยสงครามเขาก็ได้เขียนต่อแม่ทัพที่เชี่ยวชาญศึกต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรรบเมื่อไหร่ควรถอยรู้ว่าเมื่อไหร่ควรชิงชัยหรือยอมจำนนเพราะการทำสงครามหรือกิจใหญ่ๆต้องใช้ทรัพยากรเวลาและพลังชีวิตจำนวนมหาศาลจะลงมือกระทำโดยไม่วางแผนไม่ได้โดยเด็ดขาดมิฉะนั้นกองทัพจะนำพาบ้านเมืองไปเจอกับหายนะและความโกลาหลความบ้าบิ่นอาจทำให้เกิดหายนะแต่ในทางตรงกันข้ามการกล้ายอมแพ้และละทิ้งชัยชนะให้เป็นอาจเป็นหนทางสู่อำนาจที่ใหญ่กว่าในอนาคตนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเรียนรู้ที่จะสละผลประโยชน์ระยะสั้นให้เป็นแล้วมองเกมยาวมีลองวิชั่นให้มากกว่าคนอื่นหากพูดในเชิงธุรกิจใดก็ตามที่มีวิชั่นไกลเขาจะรู้ว่าเขาควรจะปฏิเสธอะไรการมีเป้าหมายระยะยาวคู่แข่งของท่านจะน้อยลงครับผมเชื่อว่า learner สามารถเอากฎนี้ไปใช้ในการประยุกต์กับวิสัยทัศน์ของชีวิตได้ครับนี่คือกฎข้อที่2กฎข้อที่3ครับ rigorous in the order ruthless with cerebral จงเข้มงวดในกฎระเบียบจงเด็ดขาดกับกบฏและศัตรูผมจะแบ่งออกมาเป็น2ส่วนเข้มงวดในกฎระเบียบหากกองทัพใดก็ตามที่ไม่เข้มงวดในกฎระเบียบหลักคุณธรรมไม่มีกองทัพนั้นก็จะเจอกับความโกลาหลและนำไปสู่ความพ่ายแพ้ในที่สุดในบทแรกของการประเมินศึกครับท่านซุนวูเขาได้กล่าวไว้ว่าหากจะดูว่ากองทัพไหนมีโอกาสจะได้รับชัยชนะเขาจะดู5อย่าง1คือ moral law หลักคุณธรรมกองทัพนั้นมีคุณธรรมขนาดไหนมีวัตถุประสงค์ในการนำพาประเทศอย่างไรอย่างที่2คือฟ้าดินครับสภาพอากาศฤดูกาลเทรนด์การเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม3คือภูมิประเทศความแข็งความอ่อนระยะใกล้ระยะไกลอันนี้คือจะเป็นประเภทของภูมิประเทศ4คือผู้นำแม่ทัพในกองนั่นเองหากผู้นำมีประสิทธิภาพในการนำก็ย่อมมีโอกาสที่จะชนะและ5คือระเบียบวินัยในกองทัพครับคนในกองทัพฝึกฝนบ่อยขนาดไหนมีระเบียบวินัยในการดำรงชีพกันอย่างไรในการปกครองมีกฎระเบียบชัดเจนหรือไม่นี่คือ5องค์ประกอบในการประเมินศึกของตำราพิชัยสงครามแต่ผมจะพูดถึง2ปัจจัยหลักที่สำคัญครับคือหลักคุณธรรมและกฎระเบียบของกองทัพหากกองทัพมีคุณธรรมและเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่คนในชาติย่อมมีความสามัคคีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกองทัพจะต้องมีระเบียบกฎเกณฑ์จะทำกิจการตามอำเภอใจไม่ได้ระเบียบการให้รางวัลการลงโทษชัดเจนแจ่มแจ้งขนาดไหนหรือแค่พิจารณาตามอารมณ์และความชอบส่วนตัวการบริหารภายในโปร่งใสหรือมีการคดโกงในกลุ่มผู้มีอำนาจหรือไม่นี่คือสิ่งที่เขาดูเลยครับหากกองทัพนั้นมีคอร์รัปชันมีการกระทำบริหารโดยไม่โปร่งใสก็มีโอกาสที่จะแพ้มากขึ้นแต่ถ้าหากอีกกองทัพหนึ่งมีคุณธรรมมีวัตถุประสงค์หรือมีวายที่ชัดเจนว่าเนี่ยเราจะนำพาประเทศไปในทิศทางไหนและเพราะอะไรเราถึงจะไปทิศทางนั้นหากเขาสื่อสารคุณธรรมนี้ให้ผู้ตามหรือคนในทัพของเขารับรู้ได้กองทัพก็จะมีความแข็งแกร่งทางใจมีกำลังใจในการทำภารกิจมากขึ้นและที่สำคัญก็คือหากกองทัพนั้นมีกฎระเบียบชัดเจนไม่คดโกงมีความโปร่งใสในการบริหารบ้านเมืองแน่นอนครับโอกาสชนะก็จะมากขึ้นนี่คือหลักสำคัญในการประเมินศึกกับส่วนที่2ก็คือก็จะต้องเข้มงวดในกฎระเบียบเด็ดขาดกับกบฏและศัตรูต้องเข้มงวดขนาดไหนผมมีเรื่องเล่าหนึ่งจากประวัติศาสตร์มาเล่าให้ทุกท่านฟังจะเป็นเรื่องเล่าฉบับย่อนะครับในตอนนั้นท่านซุนวูครับได้เริ่มต้นเขียนตำราพิชัยสงครามมีอยู่13บทอยู่ในนี้เลยในตอนนั้นเห็นแล้วว่าโอ้โหไม่มีการวางกลยุทธ์ไม่มีการวางจิตวิทยาอะไรเลยท่านซุนวูก็เลยเขียนตำราพิชัยสงครามออกมาเป็น13บทและในตอนนั้นครับตำราพิชัยสงครามก็ไปเข้าตาพระเจ้าเหอหลูครับทีนี้พระเจ้าเหอหลูก็เลยอยากลองดูว่าท่านเขียนตำราพิชัยสงครามมาท่านสามารถฝึกกองกำลังขนาดย่อมให้เราดูเป็นขวัญตาได้หรือไม่ท่านซุนวูก็ตอบว่าแล้วแต่พระบัญชาครับซึ่งด้วยความที่พระเจ้าเหอหลูเนี่ยอยากจะลองเชิงของซุนวูพระเจ้าเหอหลูเลือกที่จะส่งนามสนมซึ่งเป็นผู้หญิงมาให้ซุนวูฝึกครับท่านซุนวูก็ไม่ได้สะทกสถานอะไรก็บอกว่าแล้วแต่พระบัญชาทีนี้หลังจากนั้นครับสิ่งที่ท่านซุนวูทำก็คือได้แบ่งนามสนมออกมาเป็น2กองซึ่งแต่ละกองก็จะมีผู้นำหรือในกองนั่นเองให้แต่ละคนเนี่ยถือง้าวแล้วก็พร้อมที่จะรับการฝึกท่านซุนวูก็ได้กล่าวก่อนเลยว่านี่คือมือซ้ายนี่คือมือขวาข้างหน้าคือทิศทางเดียวกับหัวใจท่านเข้าใจสิ่งนี้หรือไม่นางสนมก็ตอบว่า
พวกเรารู้ท่านซุนวูก็ได้กล่าวต่อครับหากเราบอกให้ไปฝั่งซ้ายก็ไปในทิศทางมือซ้ายหากเราบอกขวาให้ไปในทิศทางมือขวาหากให้ไปข้างหน้าให้ไปทิศทางเดียวกับหัวใจและเมื่อข้าพเจ้าสั่งว่าหลังขอให้หันกลับไปในทิศทางด้านหลังของท่านพวกท่านเข้าใจสิ่งนี้หรือไม่นางสนมก็ตอบครับพวกเรารู้ทีนี้ก็เข้าสู่ช่วงการฝึกของจริงครับแต่ก่อนฝึกท่านซุนวูเขาได้เตรียมกลองกับเครื่องประหารไว้ด้านหลังทีนี้เมื่อถึงเวลาที่ต้องออกคำสั่งครับท่านซุนวูก็สั่งให้ลั่นกลองแล้วก็บอกขวาหันไม่มีใครทำตามครับนางสนมไม่มีใครสักคนที่ฟังคำสั่งของท่านซุนวูแล้วก็ยืนขำอยู่อย่างนั้นอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหวันนี้ได้มาเล่นเป็นทหารสนุกมากเลยซึ่งในตอนนั้นท่านซุนวูก็ไม่ได้สะทกสถานอะไรแล้วก็บอกว่าหากกฎเกณฑ์ยังไม่ถูกเผยแพร่ชัดแจ้งและคำสั่งนั้นยังอธิบายได้ไม่ดีพอความผิดนี้ตกเป็นของแม่ทัพซึ่งเป็นความผิดของซุนวูนั่นเองทีนี้หลังจากนั้นครับท่านซุนวูจึงทวนคำสั่งอีก3ครั้งและอธิบายให้นางสนมฟังอีก5รอบเมื่ออธิบายเสร็จท่านซุนวูก็เลยถามอีกรอบว่าพวกท่านเข้าใจหรือไม่แน่นอนนางสนมก็ตอบว่าพวกเรารู้ทีนี้เมื่อถึงเวลาฝึกอีกรอบหนึ่งท่านซุนวูสั่งให้ลั่นกลองครับแล้วก็บอกขวาหันก็ไม่มีใครทำตามแต่จุดพีคอยู่หลังจากนี้ครับหลังจากนั้นท่านซุนวูเห็นแล้วว่าหากคำสั่งถูกอธิบายชัดแจ้งแล้วแต่ทหารเลือกที่จะไม่ปฏิบัติตามระเบียบวินัยในกองก็จะเป็นผู้รับผิดหลังจากนั้นท่านซุนวูก็เลยให้ในกองครับรับโทษด้วยการประหารครับประหารเลยประหารนางสนมนั่นเองทีนี้พระเจ้าเหอหลูครับที่ให้ซุนวูฝึกนางสนมก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยเอาจริงแน่เลยก็เลยไปบอกซุนวูว่าท่านซุนวูเรารู้แล้วว่าท่านสามารถฝึกกองทหารขนาดย่อมได้แต่เราขอให้ท่านไว้ชีวิตนางสนม2ท่านนี้ได้ไหมเพราะเขาเป็นนางสนมของเราท่านซุนวูก็เลยตอบว่าไม่ได้ตอนนั้นท่านซุนวูตอบไปแบบนี้ครับข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากพระองค์ให้เป็นแม่ทัพข้ามีดาบอาญาสิทธิ์ขณะที่แม่ทัพกำลังบัญชาการอยู่ก็ไม่อาจน้อมรับพระราชโองการได้จากนั้นนางสนมทั้งสองก็ถูกประหารเป็นเยี่ยงอย่างจากการไม่ปฏิบัติตามระเบียบวินัยเห็นความเด็ดขาดของท่านซุนวูไหมครับและหลังจากนั้นทุกคนที่เป็นนางสนมเชื่อฟังคำสั่งของซุนวูตั้งแต่นั้นมาจนท้ายที่สุดครับท่านซุนวูก็ไปเรียกให้พระเจ้าเหอหลูมาดูผลงานแน่นอนท่านซุนวูสามารถฝึกกองทหารขนาดย่อมได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนี่คือความเด็ดขาดของท่านซุนวูครับถึงแม้จะดูเหมือนว่าท่านซุนวูเนี่ยแค่ยืนสั่งแล้วก็ทำให้คนนั้นทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วการบริหารกองทัพความเด็ดขาดเป็นอะไรที่สำคัญมากถ้าแม่ทัพออกคำสั่งไม่เด็ดขาดไม่มีระเบียบวินัยที่ชัดเจนกองทัพก็จะโกลาหลเพราะกฎระเบียบจะต้องชัดเจนมีความเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ค่อนข้างโหดครับจากตอนที่ได้อ่านเรื่องราวของท่านซุนวูแต่ก็รับรู้ได้ถึงความเด็ดขาดและความจำเป็นในการมีกฎระเบียบที่เคร่งครัดนี่คือบทเรียนจากหนังสือตำราพิชัยสงครามครับอาจจะเป็นอีกศาสตร์มืดด้านหนึ่งในการทำศึกทั้งชีวิตธุรกิจหรือแม้แต่สงครามจริงๆผมจะวางหนังสือเล่มนี้ก่อนต่อไปจะเป็นหนังสือเล่มที่3ครับ The Laws of Human Nature ครับเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผมอาจจะบอกได้ว่าเป็นทั้งศาสตร์มืดแล้วก็เป็นธรรมชาติของการเป็นมนุษย์หากเลิร์นเนอร์ศึกษาเรื่องของมนุษย์อย่างถ่องแท้เราจะเห็นว่ามนุษย์มีจุดอ่อนเยอะมากมีข้อบกพร่องเยอะมากในบางเวลามนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่มีเหตุผลและฉลาดที่สุดแต่ในบางเวลามนุษย์กลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้เหตุผลและโง่เขลามากที่สุดนี่คือธรรมชาติของการเป็นมนุษย์เพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นผมจะเอามา3บทเรียนนะครับจากหนังสือ The Laws of Human Nature ข้อที่1ครับ Be aware of friend trust the enemy ข้อนี้คือ the law of aggression ครับจงระวังมิตรหรือเพื่อนของตัวเองพวกเขาจะหักหลังคุณเร็วกว่าศัตรูเสียอีกเพราะพวกเขาถูกกระตุ้นให้อิจฉาริษยาได้ง่ายพวกเขายังนิสัยเสียและกดขี่ข่มเหงหากเขามีอำนาจเหนือคุณจงมองหาศัตรูเป็นมิตรเพราะเขาจะภักดีมากกว่าเพื่อนในความเป็นจริงคุณควรกลัวปัญหาจากมิตรมากกว่าศัตรูหากไม่มีศัตรูเรียนรู้ที่จะสร้างขึ้นมานี่คือหลักของหนังสือ The Laws of Human Nature ครับด้วยความที่คุณโรเบิร์ตกรีนเขาได้เขียนไว้ผมจะอธิบายให้ฟังหลายครั้งที่เราเจอปัญหาจากเพื่อนจากคนที่เราเชื่อใจในขณะเดียวกันคนที่เป็นศัตรูเขาอาจจะไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับเราเลยแต่เราอาจจะเป็นศัตรูกันเฉยๆแต่ถ้าหากเราเรียนรู้ที่จะเอาศัตรูมาเป็นมิตรหรือมีผลประโยชน์ร่วมกันได้เราอาจจะได้มิตรแท้มาก็ได้ครับนี่คือหลักจาก The Law of Aggression เพื่อนมักจะชมเชยคุณและบางคนอาจจะแซงเหมือนจะจริงใจบางคนเพียงพูดเพื่อเอาใจท่านหากปราศจากศัตรูรอบตัวเราจะกลายเป็นคนเกลียดค้านและอิ่มเอมใจแต่ถ้าใครก็ตามที่สามารถเรียนรู้ที่จะเอาศัตรูมาบริหารเป็นมิตรได้คนนั้นคือคนที่มีสติปัญญาในการเก่งคนครับนี่คือหลักข้อที่1ที่ผมนำมาให้ learner ทุกท่านต่อไปจะเป็นหลักข้อที่2 The Law of Defensiveness
accept people opinion first ในกฎข้อนี้ครับคุณโรเบิร์ตกรีนเขาได้บอกไว้ว่าในการจะโน้มน้าวใจใครอย่าพยายามแสดงให้เห็นว่าท่านเก่งแค่ไหนหรืออย่าท้าทายพวกเขาโดยตรงให้ใช้กลยุทธ์การโน้มน้าวและรับฟังเพื่อทำให้การป้องกันของคนอ่อนแอลงพูดง่ายๆก็คือหากคุณอยากจะโน้มน้าวใจใครจงฟังเขาก่อนเข้าใจเขาก่อนสังเกตคนก่อนที่จะแสดงความปรารถนาของตัวเองออกไปนี่คือหลักในการโน้มน้าวคนครับจาก The Law of Defensiveness เพราะว่าธรรมชาติของคนต้องการที่จะเป็นคนโดดเด่นต้องการที่จะดูฉลาดอยู่แล้วฉะนั้นหากเราไปแสดงความเหนือกว่าเขาอาจจะยกการ์ดขึ้นมาป้องกันเราก็ได้นี่คือกฎข้อที่2ครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3กฎข้อนี้ค่อนข้างดาร์กแต่ผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นตรงกันว่านี่คือความจริง The Law of Envy ธรรมชาติของมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่อิจฉาริษยาเพราะอะไรทำไมคุณโรเบิร์ตกรีนถึงเขียนไว้ในนี้มนุษย์ถูกบังคับให้เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นโดยธรรมชาติมนุษย์จะเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเสมอเราวัดสถานะของผู้คนอย่างต่อเนื่องเราอาจจะเอางานความมั่งคั่งหรืออำนาจมาวัดสถานะทางสังคมกันนี่คือธรรมชาติที่เราทำกันอยู่ตลอดเวลาเราจะสังเกตความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เรามีและสิ่งที่คนอื่นมีสำหรับคนบางคนการเปรียบเทียบเป็นเหมือนแรงกระตุ้นในการทำงานของเราให้เก่งขึ้นแต่สำหรับบางคนการเปรียบเทียบอาจกลายเป็นความรู้สึกอิจฉาริษยาความรู้สึกต่ำต้อยเหล่านี้แหละมักจะนำไปสู่การโจมตีและก่อวินาศกรรมอย่างลับๆเพราะมนุษย์มักจะไม่ค่อยยอมรับการมีอยู่ของความอิจฉาในตัวเองครับนี่คือธรรมชาติความอิจฉาของมนุษย์เราทุกคนมีความอิจฉาอยู่ในตัวอยู่ที่ว่าเราจะใช้ความอิจฉานั้นไปในทิศทางไหนแต่ก่อนอื่นเราต้องยอมรับก่อนว่าเรามีความอิจฉานะความอิจฉาคือสิ่งที่อยู่ในตัวเราคุณโรเบิร์ตกรีนก็จึงแนะนำว่าจงระวังสิ่งที่อยู่ภายใต้หน้ากากของอารมณ์ขันที่ดีบางคนอาจแสดงความไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัดกับความสำเร็จของผู้อื่นมันมักจะเกิดขึ้นในหมู่เพื่อนครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมข้อที่แล้วคุณโรเบิร์ตกรีนถึงบอกว่าให้ระวังเพื่อนของตัวเองเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงความอิจฉาด้วยการดึงความสนใจไปจากตัวเองให้เป็นพัฒนาความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองจากภายในก่อนเคารพตัวเองจากภายในอย่าแสวงหาการยอมรับจากภายนอกเพราะคุณจะเปรียบเทียบกับผู้อื่นอย่างไม่หยุดไม่หย่อนจงใช้ความอิจฉาผลักดันศักยภาพของตัวเองครับนี่คือกฎแห่งความอิจฉา The Law of Envy นี่คือหนังสือเล่มที่3ที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับจริงๆมีอยู่ประมาณ18กว่าข้อต่อไปจะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่เป็นอีกศาสตร์มืดแต่มันก็เป็นความจริงในการใช้ชีวิตเช่นกันผมเคยได้ทำไว้ใน The Philosophy หน้าหนาใจดำครับ Thick Face Black Heart นี่อาจจะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ผมอยากให้ learner ได้ลองเรียนรู้และลองดูว่าในความจริงเราต้องจำเป็นต้องใช้ปรัชญานี้หรือเปล่าหน้าหนาใจดำคืออะไรหน้าหนาใจดำคือปรัชญาของนักรบเพื่อเอาชนะความท้าทายทางธุรกิจและชีวิตที่จะประสบความสำเร็จได้คือชีวิตที่ดำเนินไปด้วยความรู้จักตนและเดินตามเส้นทางของตัวเองไม่ได้ไล่ตามความฝันหรือเอาแต่ตอบสนองความคาดหวังของผู้อื่นนี่คือหลักในการสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จผมจะอธิบายตรงนี้ครับนี่คือที่มาของหน้าหนาใจดำเมื่อท่านปิดบังเจตจำนงจากผู้อื่นนั่นคือหนาเมื่อคุณบังคับให้ผู้อื่นรับเจตจำนงของคุณนั่นคือดำหน้าหนาใจดำเป็นกฎลับธรรมชาติที่ควบคุมพฤติกรรมที่ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนี่คือหลักแนวคิดจากปรัชญาหน้าหนาใจดำครับหากเรารับทุกคำวิจารณ์และเราปฏิบัติตามทุกความคิดเห็นเลยเราจะกลายเป็นใครก็ไม่รู้และหากเราไม่มีความเด็ดขาดในการลงมือกระทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามความสำเร็จจะกลายเป็นเรื่องที่เอื้อมได้ยากเพราะเราไม่เด็ดขาดในการตัดสินใจฉะนั้นผมเลยนำ3บทเรียนครับเป็นแนวคิดจากหนังสือ Thick Face Black Heart ข้อที่1ละทิ้งความคิดเห็นของผู้อื่นให้เป็นครับความแข็งแกร่งของหน้าหนาเป็นโลกกำบังด้วยการไม่ใส่ใจต่อคำวิจารณ์คำพูดดูถูกการรับฟังผู้อื่นเป็นเรื่องที่สำคัญแต่เราเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับคำวิจารณ์ที่มีประโยชน์ให้เป็นเพราะบางคำวิจารณ์เป็นเพียงคำวิจารณ์ที่ต้องการด่าเพื่อเอาสะใจนี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะให้เป็นหน้าหนาจึงเปรียบเสมือนโลกกำบังที่คัดกรองสิ่งที่เป็นคำพูดหรือความคิดเห็นของผู้อื่นในขณะอีกด้านหนึ่งเราควรมีใจดำเป็นหอกครับเรามีโล่เราก็ต้องมีอาวุธการมีหอกนี้คือการมีเพื่อยืนหยัดต่อสู้เพื่อตัวเองหรือผู้อื่นตัดความคิดที่โง่เขลาออกไปนี่คือหลักข้อที่1ครับ2จงมองหาผลประโยชน์จากความกลัวครับการที่เรามีความรู้สึกกลัวไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเช่นเดียวกับทุกสิ่งบนโลกที่มีหน้าที่ของมันความกล้ามีหน้าที่ความกลัวก็มีหน้าที่เช่นกันหากเราเข้าใจหน้าที่ของความกลัวเราจะรู้วิธีใช้ความกลัวให้เป็นประโยชน์ความกลัวจะช่วยให้เราเตรียมพร้อมต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง
เมื่อเรากลัวสิ่งหนึ่งเราจะพยายามหลีกเลี่ยงหรือเตรียมตัวให้ดีขึ้นก่อนจะลงมือทำสิ่งนั้นๆต้องจัดการกับความไม่สมดุลในชีวิตเสียก่อนฉะนั้นแล้วจงทำในสิ่งที่คุณต้องทำถึงแม้จะรู้สึกกลัวหรือบางครั้งจงทำในสิ่งที่คุณต้องทำถึงแม้จะรู้สึกผิดก็ตามเห็นไหมครับมันจะเริ่มมีความดาร์กขึ้นมาระดับหนึ่งต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่3จากหนังสือ Thick Face Black Heart ช่วงชิงชัยชนะด้วยความคิดลบครับนี่เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับการคิดลบเพราะว่าเรามักจะคิดว่าโอ้โหการคิดลบเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตไม่มีความสุขแต่จริงๆทุกอย่างมีโทษและประโยชน์ของมันอยู่ครับคุณไม่ต้องกังวลหากคุณไม่ใช่คนคิดบวกความลับคือคนส่วนมากโกหกว่าตัวเองคิดบวกไม่มีใครในโลกนี้ที่คิดบวกอย่างหมดจดหรือมีความเป็นลบโดยสมบูรณ์ทุกคนจะมีความสีเทาๆอยู่ในตัวนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมโลกนี้ถึงมีหยินกับหยางฉะนั้นเราควรเปิดใจให้กับความจริงและปล่อยให้ความคิดลบเกิดขึ้นไปโดยตามธรรมชาติลองดูซิว่าสถานการณ์แย่ๆหรือความคิดลบนั้นมีโอกาสอะไรบ้างที่เราสามารถลงมือกระทำได้เราควรทำในสิ่งที่ต้องทำอย่างตั้งใจใช้มุมมองลบเป็นแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเองเพื่อสร้างความสำเร็จในอนาคตหากให้ผมเปรียบเทียบจากกฎที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้คือกฎแห่งความอิจฉาความอิจฉาเป็นพลังงานด้านลบของมนุษย์แต่เราใช้ความอิจฉาเป็นพลังได้อยู่ที่ว่าเราจะใช้หรือเปล่าหรือเราจะถูกใช้สิ่งที่สำคัญก็คือการที่เรารู้ตำราประเภทนี้ไว้จะทำให้เราใช้ชีวิตได้ฉลาดมากขึ้นเราจะรู้ทันคนนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดบทเรียนที่สำคัญที่ผมได้รับจากตำรากลุ่มนี้ก็คือภายใต้ความมีเหตุผลย่อมมีความไร้เหตุผลซ่อนอยู่ภายใต้ความไร้เหตุผลย่อมมีความลับย่อมมีความต้องการแฝงอยู่นี่คือสิ่งที่เราจะต้องอ่านให้ออกการอ่านคนการเข้าใจคนการเอาชนะคนให้เป็นย่อมสามารถทำให้เราใช้ชีวิตได้ชาญฉลาดกว่าการไม่รู้ศาสตร์พวกนี้เลยและผมอยากจะย้ำอีกครั้งก็คือความรู้ที่เป็นตำราประเภทนี้มันจะเปรียบเสมือนมีดจงเอามีดไปใช้ในทางที่ถูกต้องเพราะถ้าเราเอามีดไปใช้ในทางที่ผิดวันหนึ่งมีดนั้นอาจจะกลับมาทำลายเราเองโดยไม่รู้ตัวผมเชื่อว่าเลิร์นเนอร์บางท่านอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าใครก็ตามที่อ่าน3 ก๊กจบคนนั้นคบไม่ได้ผมก็อาจจะบอกได้เช่นกันว่าใครที่อ่านตำราทั้ง4 เล่มนี้จบก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมไม่อยากจะสื่อสารด้วยเท่าไหร่เพราะเขารู้ทันคนมากเกินไปแต่ถ้าหากเลิร์นเนอร์อยากจะเรียนรู้ความรู้แบบนี้ให้ลึกซึ้งผมจะเอาความรู้แบบนี้ไปทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์นะครับเพราะอย่างน้อยเราสามารถคัดกรองคนที่เข้ามาเรียนรู้ความรู้แบบนี้ได้ระดับหนึ่งเพราะในช่อง YouTube เป็นความรู้ที่ใครก็สามารถเข้าถึงได้ฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเองก็กลัวคือกลัวความรู้แบบนี้ไปตกอยู่กับคนที่ไม่คู่ควรเพราะผมเชื่อว่า learner ที่เข้าไปเรียนรู้ใน premium content คือ learner ที่มีคุณภาพและต้องการยกระดับชีวิตของตัวเองจริงๆแล้ววันหนึ่งจะมีช่วงเวลาที่เราต้องเอาความรู้เหล่านี้มาปรับใช้โดยไม่รู้ตัววันนั้นจะมาถึงอย่างแน่นอนครับฉะนั้นบทเรียนในวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาคร่าวๆที่ผมนำมาให้กับ learner ทุกท่านในเอพิโซดนี้นะครับก่อนอื่นเลย premium content ที่ The Library เพิ่งเปิดไปไม่ถึงเดือนโอ้โหมีlearner หลายท่านเข้าไปเรียนรู้เยอะมากขอบคุณมากจริงๆครับแต่ก่อนอื่นใครก็ตามที่เพิ่งเรียนรู้พัฒนาตัวเองผ่านการฟังพอดแคสต์ผ่านการอ่านหนังสือเอาความรู้ฟรีที่ The Library ได้ทำไว้ไปพัฒนาตัวเองก่อนและเมื่อถึงตอนนั้น learner ค่อยมาเรียนรู้เจาะลึกกับ premium content ของเราก็ยังไม่สายครับท้ายที่สุดนะครับในวันแรกที่ผมสร้างช่อง The Library ขึ้นมาผมตั้งใจที่จะยกระดับความสำเร็จให้ทุกท่านได้ค้นพบอิสรภาพในชีวิตจนในวันนี้ The Library ได้กลายเป็นทีมเป็นบริษัทเราก็ยังตั้งเป้าการดำเนินงานเพื่อที่จะยกระดับความสำเร็จให้กับทุกท่านเหมือนเดิมเราหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆครับ